สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับพระผงสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะคะ ส่วนประวัตินะคะ เล็กๆ น้อยๆ นะคะ นำมาเสนอให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันดังนี้ นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิทางจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมรรถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยมอีกด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคลพระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล 1 ใน 5 ของประเทศไทย